오늘은 두 가지 말씀드리도록 하겠습니다. วันนี้ข้าพเจ้าอยากจะแบ่งปันสองอย่างด้วยกัน 첫 번째는 교회의 본질에 대해서 อัน 말씀드립니다. ดับแรกคือเป็นหลักเกณฑ์ของคริสตจักร 두 번째는 사도행전 교회가 어떻게 성장했는가. ประการที่สองคริสตจักรยุคแรกคริสตจักรเยรูซาเล็มได้เจริญเติบโตยังไงในคริสตจักรอัครทูต 여러분들 우리가 예수 믿어서 천국 가는 거 믿으시죠? พี่น้องเชื่อไหมครับว่าเมื่อเราเชื่อพระเยซูคริสต์ไปสวรรค์ 여러분들 구원의 확신 있으세요? พี่น้องมีความแน่ใจว่าเราได้รับความรอดแล้วใช่ไหมครับ 예수님의 십자가로 구원 받으셨습니까? เราได้รับความรอดโดยไม้กางเขนพระเยซูคริสต์ไหมครับ 여러분들 영생 얻으셨어요? พี่น้องได้รับชีวิตนิรันดร์แล้วหรือยังครับ 여러분 천국 갈 확신이 있습니까? มีความแน่ใจว่าเราไปสวรรค์ได้หรือเปล่านะครับ 우리가 죽어서 천국 가게 되는데 이제 천국 가기까지는 우리가 이 땅에서 교회에서 믿음 생활하다가 천국에 가게 됩니다. เมื่อเราตายไปสวรรค์แน่นอนทีเดียวแต่ช่วงที่ก่อนที่ไปสวรรค์เราร่วมรับใช้ในคริสตจักร 신앙생활에서 제일 중요한 게 교회 생활입니다. พี่น้องเมื่อเราการดำเนินชีวิตคริสเตียนสิ่งที่สำคัญในการดำเนินชีวิตในคริสตจักร 교회 생활을 잘하려면 교회가 뭐냐 이거를 확실히 알아야 돼요. เมื่อเรารับใช้ในคริสตจักรเราควรเข้าใจว่าคือคริสตจักรคืออะไร 저는 성경 가지고 여러분들에게 설명하도록 하겠습니다. ข้าพเจ้าอยากจะแนะนำใช้พระคัมภีร์ว่าคริสตจักรคืออะไร 성경에 예수님께서 교회를 가장 먼저 말씀하신 게 마태복음 16장입니다. ในพระธรรมมัทธิวบทที่16พระเยซูคริสต์แนะนำว่าคริสตจักรเป็นอันดับแรกครั้งแรกเลยนะครับ 여러분들 마태복음 15장 16절 영상에 나오죠. 여러분들 마태복음 16장 16절 여기 영상에 나오네요. 여러분들 함께 읽어주실래요? เราจะอ่านด้วยกันได้ไหมครับในพระธรรมมัทธิวบทที่16ข้อ16เจอแล้วอ่านด้วยกันนะครับเราจะอ่านด้วยกัน1 2 3베드로가 예수님을 뭐라고 고백했어요? เปโตรทูลกับพระเยซูคริสต์ว่าอะไรนะครับ 뭐라고 고백했어요? 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다. ที่เราบอกว่าเป็นพระคริสต์พระบุตรของพระเจ้าผู้ทรงประชนอยู่ 여러분들 믿으세요? พี่น้องเชื่อจริงไหมครับ 믿으세요? เชื่อไหมครับ 예수님은 우리의 구세주예요. พระองค์เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา 예수님은 하나님의 아들이세요. พระเยซูคริสต์เป็นบุตรของพระเจ้า 우리가 그걸 믿는 เรา 거예요. เชื่อจริงนี้ 그 다음에 봐봐요. ต่อไปนะครับ 베드로가 예수님에 대한 고백을 했어요. 그러니까 그 다음에 18절의 말씀입니다. เมื่อเปโตรทูลขอกับพระองค์ในข้อที่16และข้อ18พระองค์ตอบอย่างนี้ว่าอ่านด้วยกัน1 2 3เราบอกกันว่าท่านคือเปโตรและบนศิลานี้เราจะสร้างคริสตจักรของเราไว้และเพื่อแห่งความตายจะมีใครออกจากใจไม่ได้ 여러분 보세요. 예수님께서 이 반석 위에 내 교회를 세우리니 그랬어요. พี่น้องที่เขียนไว้ชัดเจนว่าพระเจ้าทรงสร้างคริสตจักรในบนศิลา 예수님이 교회를 어디다 세우느냐? 예수님에 대한 믿음의 고백 위에 교회를 พระเจ้า 세우십니다. ทรงสร้างคริสตจักรที่ไหนที่ผู้ที่มีสารภาพผู้ที่ยอมรับว่าพระเยซูคริสต์เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา 그러므로 교회는 식으로 표현하자면 가장 중요한 건 믿음이 반석으로 돼 있어야 돼요. เพราะฉะนั้นคริสตจักรของเรามีความเชื่อเหมือนเป็นศิลาที่เหมือนเป็นมั่นคง 여러분들의 교회가 믿음 위에 서기를 바랍니다. อยากให้คริสตจักรของท่านอยู่บนศิลามั่นคงอาเมน 여러분들 교회가 믿음 있는 교회가 되기를 อยาก 바랍니다. ให้คริสตจักรของท่าน
มีความเชื่อเช่นนี้ 예수님에 대한 분명한 믿음이 있기를 อยาก 소망합니다. ให้คริสตจักรของท่านมีความเชื่อเรื่องเกี่ยวกับพระคริสต์เต็มที่ต่อไป 천하 인간의 구원 얻을 만한 다른 이름을 우리에게 주신 적이 있느니라 없느니라? พระเยซูคริสต์บอกว่ามีอะไรใดละความรอดนั้นมีชื่ออื่นมีไหมครับไม่มี 예수만이 구원자세요. เป็นชื่อเดียวองค์พระผู้เป็นเจ้าซึ่งเป็นพระเยซูคริสต์ 구원받을 다른 이름. ไม่มีชื่อที่จะได้รับความรอด 여러분 이거에 대한 분명한 믿음이 있으셔야 돼요. อยากให้พี่น้องทั้งหลายต้องมีความเชื่อที่เกี่ยวข้องกับได้รับความรอดจริง 그런데 여러분 믿음이라고 하는 게 가르쳐서 됩니까? ๆพี่น้องเรื่องความเชื่อนั้นเราสอนและให้เขามีความเชื่อได้ไหม 한국의 기독교 교육학자 중에 아주 학자가 계세요. 연세대학의 은중관 박사님이십니다. ที่คริสตจักรที่เกาหลีนะครับเป็นนักศาสนศาสตร์ศาสนาจารย์ชื่อว่าอึนจุงงันที่สอนที่มหาวิทยาลัยยอนเซ 은중관 박사님이 작년 6월 달에 저희 교회에 오셔서 설교하셨어요. เมื่อปีที่แล้วเดือนมิถุนาอาจารย์อึนจุงงันก็มาแบ่งปันพระวจนะของพระเจ้าในคริสตจักร 그때 한마디로 내용을 요약하자면 기독교 교육이라고 하는 게 가르치는 게 아니라는 거예요. แต่อาจารย์เป็นนักประกาศนักสอนในพระคริสตธรรมในมหาวิทยาลัยแต่บอกว่าการศึกษาของคริสตจักรนั้นไม่ใช่ด้วยสอนเท่านั้น 예, 보고 배우는 거라는 거예요. คือการศึกษาของคริสตจักรนั้นไม่ใช่สอนอย่างเดียวแต่ดูและเรียน 그러니까 믿음이라고 하는 게 세상의 공부처럼 가르쳐서 되는 게 เพราะฉะ 아니라 นั้นเรื่องความเชื่อนั้นไม่ใช่เรื่องทั่วไปในโลกไม่ใช่เรียนอย่างเดียวได้เลย 엄마가 믿음이 있어요. 아빠가 믿음이 있어요. 목사님이 믿음이 있어요. 보고 배우는 거라는 거예요. เห็นว่าพ่อมีความเชื่อแม่มีความเชื่อศาสนาจารย์มีความเชื่อทำให้เขามีความเชื่อเกิดขึ้นเพราะเห็น 여러분들 저희 집사람이 있는데 용서하고 들으십시오. 저희 집사람은 하루에 2시간씩 기도합니다. ขอโทษจะแนะนำภรรยาของผมนะครับว่าทุกวันอธิษฐานกับพระองค์วันละ2 ชั่วโมง 예, 퇴근하고 집에 가면은요 안 빠져서 기도하고 있어요. เมื่อข้าพเจ้าทำงานในคริสตจักรแล้วก็กลับบ้านเห็นว่าภรรยาผมในห้องนะครับแล้วก็อธิษฐาน 제가 문 열고 들어가도요 전혀 상관하지 않아요. เมื่อข้าพเจ้ากลับมาแล้วก็จะเปิดประตูห้องแต่ภรรยาผมไม่สนใจผมแต่อธิษฐาน 아닙니다. 저는요 기도 끝날 때까지 하고 있어요. เพราะฉะนั้นก็เราให้เกียรติภรรยากำลังรอคอยภรรยาผมอธิษฐานเสร็จนะครับ 근데 2시간이 지나야 끝나요. แต่ต้องใช้เวลาผ่าน2 ชั่วโมงถึงจะจบนะครับ 결혼해서 여태까지 한 번도 어긴 적이 없어요. เมื่อเราแต่งงานแล้วใช้เวลาจนถึงปัจจุบันนี้อธิษฐานกับพระองค์วันละ2 ชั่วโมงนั้นไม่เคยขาด 근데 제가 우리 집사람이 어떻게 그렇게 기도를 2시간씩 하나 봤더니 우리 장모님이요 그 집에 가면은요 기도방이 있어요. 그런데 장모님이요 지금까지요 하루에 2시간씩 기도해요. เราไม่เข้าใจว่าภรรยาผมจะอธิษฐานวันละ2 ชั่วโมงได้ยังไงเห็นว่าที่บ้านครอบครัวของภรรยาก็แม่ยายนะครับอธิษฐานอยู่ในห้องเฉพาะการอธิษฐานนะครับเขาก็อธิษฐาน2 ชั่วโมงทุกวันจนถึงปัจจุบันยังอธิษฐาน 그 우리 집사람은 누가 가르쳐서 2시간 기도하는 게 아니에요. 어머니가요 늘 저녁만 먹으면요 그냥 기도하는 거예요. 어려서부터 보고 배운 거예요. 본 게 그거예요. 그러니까 그냥 따라하는 거예요. 그래서 기도하는 사람이 된 거예요. ภรรยาผมเป็นผู้ที่นักอธิษฐานเนื่องจากตั้งแต่เป็นเด็กเห็นเลยว่าคุณแม่เขาอธิษฐานตลอดทำให้เขาตามคุณแม่ไป 할렐루야. 네. 할렐루야. 네. 여러분들 믿음이 있기를 바랍니다. อยากให้พี่น้องทั้งหลายมีความเชื่อ 여러분들의 믿음을 다른 사람이 배울 수 있게 되기를 อยากให้ 바랍니다. ความเชื่อของท่าน
เมื่อคนอื่นมองเห็นความเชื่อของท่านและศึกษาเรียน 그러므로 여러분들 가르치려고 하지 마세요. 여러분들이 보여주세요. 예배드리는 모습을 보여주세요. 기도하는 모습을 보여주세요. 믿음을 보여주세요. เรื่องความเชื่อหรือเรื่องวิธีการอธิษฐานนั้นอยากจะสอนคนอื่นแต่อย่าให้ชีวิตของท่านกำลังอธิษฐานชีวิตของท่านมีความเชื่อนั้นให้เขาดูชีวิตของเรา 우리가 믿음으로 구원받았습니다. เราได้รับความรอดโดยความ 우리가 믿음으로 기도 응답을 받습니다. เราได้รับคำตอบการอธิษฐานของเราโดยความเชื่อ 우리가 믿음으로 영적 전쟁에 승리합니다. เราได้ชัยชนะในไฟวิญญาณสงครามไฟวิญญาณโดยความเชื่อ 믿음이 없이는 하나님을 기쁘시게 하지 못합니다. พี่น้องไม่มีใครของพระทัยของพระเจ้านอกจากผู้ที่มีความเชื่อ 하나님이 우리에게 원하시는 게 믿음입니다. พี่น้องพระองค์อยากให้เรามีความเชื่อ 믿음으로 우리가 천국 가는 겁니다. พี่น้องเราไปสวรรค์โดยความเชื่อ 그러므로 기독교의 시작부터 끝까지가 믿음입니다. เพราะฉะนั้นในศาสนาคริสต์ตั้งแต่เริ่มต้นถึงสุดท้ายมีแต่ความเชื่อ 그러므로 여러분들 교회가 믿음 있는 교회가 되기를 อยากให้ 바라고요. คริสตจักรของท่านมีความเชื่อตลอดไป 여러분들이 믿음 있는 그런 성도가 되기를 อยาก 소망합니다. ให้พี่น้องสมาชิกของท่านเป็นผู้ที่มีความเชื่อ 자, 두 번째입니다. 마태복음 18장 ประการที่สองนะครับมาธิวบทที่18นะครับ 19절에서 20절. ข้อที่19ถึง20 예, 영상에 나오네요. 여러분들 한번 มาธิวบทที่ 읽어주세요. 18ข้อ19ถึง20เดี๋ยวจะอ่านด้วยกัน1 2 3เราบอกว่าข้าพเจ้าข้าสอนคนเราใจกันของสิ่งที่ได้แล้วพระบิดาของเราผู้สถิตในสวรรค์ก็จะทรงทำสิ่งนั้นให้เพราะว่ามี2-3คนประชุมกันที่หนึ่งในนามของเราจะอยู่ท่ามกลางพวกเขาที่นั่นอาเมน 주님께서 교회를 믿음의 반석 위에 세우신다고 그랬어요. ก็เมื่อกี้นี้อธิบายว่าพระเจ้าทรงสร้างคริสตจักรในบนศิลาที่มันมีความเชื่อมั่นคง 그 다음은 주님께서 벽돌을 쌓아가세요. แล้วก็หลังจากนั้นพระเจ้าจะก่อปลอกไว้นะครับก่อปลอกไว้ 이 벽돌이 뭐냐? 기도의 벽돌이에요. ก่อปลอกคือเป็นอะไรก็กำแพงคือเป็นด้วยความอธิษฐานการอธิษฐาน 여러분, 주님이 계셔야 교회입니다. พี่น้องคริสตจักรคือมีต้องพระองค์ทรงสถิตอยู่ที่นั่นถึงจะเป็นเรียกว่าคริสตจักร 십자가가 있다고 교회입니까? ดึกอยู่ในดึกมีไม้กางเขนไม่ใช่เป็นคริสตจักร 여러분들 교회에 간판 붙였다고 교회입니까? ติดป้ายว่าคริสตจักรทำให้เป็นคริสตจักรได้หรือเปล่า 여러분 이단들도 교회 이름 붙여요. เป็นศาสนาเทียมเด็ดก็จะเขียนว่าเป็นคริสตจักรได้ 이단들도 십자가 갖다 붙여요. ศาสนาเทียมเด็ดก็จะติดไม้กางเขนด้วยนะครับ 근데 교회 그 이단이 교회입니까? นั้นคนเรานั้นเป็นคริสตจักรหรือเปล่าความเชื่อไม่เหมือนกันนะ 교회 아니에요. ไม่ใช่เป็นคริสตจักร 왜 교회가 아니에요? ทำไมไม่เป็นคริสตจักร 주님이 안 계세요. พระองค์ไม่ได้อยู่ที่นั่น 여러분 주님이 어느 곳에 계신다고 그랬느냐? 기도하는 곳에 계신다고 พี่น้อง 그랬어요. พระองค์อยู่ที่ไหน เมื่อเราอธิษฐานกับทูลขอกับพระองค์อยู่ที่นั่น 그러므로 여러분들 교회가 기도할 때 주님이 여러분들과 함께하는 걸 믿으십시오. ขอให้พี่น้องทั้งหลายเชื่อมันว่าเมื่อเราอธิษฐานกับพระเจ้าพระองค์ทรงสถิตอยู่ที่นั่น 할렐루야. 아멘. 여러분 교회가 구약에서는 뭐냐? 성막이었습니다. พี่น้องในคริสตจักรในประคัมภีร์เดิมนั้นเป็นลักษณะนั้นเป็นพระพลา 그러니까 구약의 성막이 교회의 출발이에요. ฉะนั้นเมื่อเราแต่งพระวิญญาณของพระเจ้าหรือพระพลานั้นจะเริ่มจากลักษณะแบบคริสตจักร 근데 여러분 성막에서 제일 중요한 게 뭔지 아세요? พี่น้องอยู่ในพระพลาที่พระองค์เหมือนพระวิญญาณของพระเจ้านั้นเป็นสิ่งที่สำคัญอยู่ตรงไหนทราบไหมครับ 불이 꺼지면 안 돼요. คือในพระวิญญาณของพระเจ้านั้นไม่ควรตัดไฟนะครับ 벌
번제단에 불이 꺼지면 안 돼요. ในโบสถ์ถวายเครื่องบูชาหรือจะอยู่ในอภิสุทธิสถานนั้นดับไฟไม่ได้ 촛대에 불이 꺼지면 안 돼요. มีเทียนมี7 อย่างแต่ดับไม่ได้ 그래서 여러분들 제사장들이 하는 일이 뭔지 아세요? พี่น้องหน้าที่ของบุรุษทำอะไรทราบไหมครับ 여러분 아침 저녁으로요 가서요 불 꺼질까봐 불 살리는 거예요. 불 살리는 หน้า 거예요. ที่ของบุรุษทั้งหลายตั้งแต่เช้าถึงเย็นนะครับดูสังเกตดูว่าจะดับหรือเปล่าไฟดับหรือเปล่าต้องรักษาเรื่องนี้ 아침에 누가서 기름을 부어가지고 불이 활활활활 타오르게 하고 저녁에 누가가지고 기름을 부어가지고 불이 안 꺼지도록 활활활활 타오르게 하고 ฉะนั้นหน้าที่ของบุรุษเติมน้ำมันเรื่อยๆไฟไม่ให้ดับจนเช้าถึงเย็นก็จะดูสังเกตว่าจะดับหรือเปล่าต้องดูแลรักษาไฟ 아멘? อาเมน 아멘? 아멘? 네. 여러분 스펄전 목사님 아세요? พี่น้องทราบหรือเปล่าชาร์ลส์สปอร์จอนที่อาจารย์ที่อเมริกอังกฤษ 여러분 스펄전 목사님이 그렇게 말씀하셨어요. 하나님의 교회를 세우면은요 마귀가요 옆에 와서 저 막사를 진대요. ก็เป็นศาสตราจารย์ชาร์ลส์สปอร์จอนก็บอกว่าเมื่อผู้ใดสร้างคริสตจักรแล้วก็ผีมันซาตานก็จะกลัวก็เลยจะตั้งเต็นท์ที่ข้างๆคริสตจักรไว้ 그러니까 교회 옆에는요 여러분 마귀의 텐트가 있다고 하는 걸 영적으로 봐야 돼요. ขอให้พี่น้องทั้งหลายดูสังเกตดูว่าเมื่อมีคริสตจักรอยู่ตรงไหนผีมันซาตานตั้งดูแลเราคือจะโจมตีเราอยู่ที่นั่นข้างๆโบสถ์เรา 마귀가요 교회를 흔들어대는 거예요. 마귀가요 교회에 혼란을 주는 ผี 거예요. มันซาตานพยายามรบกวนแล้วก็มีปัญหาให้กับคริสตจักรตลอดไป 여러분 봐봐요. 음부의 권세가 이기지 못하는 게 교회여야 돼요. พี่น้องคริสตจักรของเรามีอำนาจไม่สามารถอำนาจของผีมันซาตานในเนื้อนางดำนั้นสามารถใช้ชนะเราได้ 예수님이 분명히 말씀하셨어. 이 반석 위에 내 교회를 세우리니 음부의 권세가 이기지 못하리라. พระองค์ตรัสไว้ชัดเจนเลยว่าเมื่อเราจะตั้งคริสตจักรในบนศิลาและจะเป็นอำนาจของผีมันซาตานไม่สามารถรบกวนเราได้ 여러분 교회가 있으면은요 마귀가요 교회를 흔들어댄다고요 교회를 허물어뜨리려고요 그냥 공격을 한다고요. เมื่อมีคริสตจักรอยู่ที่ไหนก็ตามผีมันซาตานพยายามหาทางว่าจะรบกวนคริสตจักรยังไงให้คริสตจักรมีปัญหายังไงสร้างปัญหาเรื่อยๆไป 여러분들 뭘로 이기실래요? เราใช้ชนะผีได้ยังไง 인간의 힘으로요? ใช้พลังเลย 인간의 눈으로요? ใช้มีความคิดเลย 인간의 지식으로요? มีความรู้ของมนุษย์เลยครับ 아닙니다. ไม่ได้ 기도의 능력. พลังอำนาจของการอธิษฐานเท่านั้น 기도의 능력. อำนาจของอธิษฐาน 할렐루야. 여러분들 기도하셔서 영적 전쟁에 승리하시기를 주의 이름으로 축원합니다. พระเจ้าทรงอวยพระพรชีวิตของท่านเพราะได้รับการอธิษฐานได้รับการฤทธิ์เดชของพระเจ้าโดยการอธิษฐานต่อไป 미국에 퍼스케어 교단이 있어요. ในประเทศอเมริกามีฟอร์สเคลนะครับเป็นคริสตจักรเป็นองค์การคริสตจักรฟอร์สเคลที่เมืองไทยก็มีนะครับ 상징적인 그 교단의 목사님이 잭 하이퍼드 목사님입니다. เจคไฮพอร์ตเป็นผู้นำในคริสตจักรฟอร์สเคลนะครับ 그분이 교회를 개척해서 2만 명 모이는 교회로 성장시켰어요. เมื่ออาจารย์คนนั้นบุกเบิกคริสตจักรและก็มีสมาชิกได้เจริญประมาณสมาชิก20,000 คนได้ 그분이 5년 전에 은퇴하셨습니다. แล้วอาจารย์คนนี้ก็จะเกษียณอายุเมื่อ5 ปีก่อน 그런데 은퇴식에서 그분이 아주 중요한 얘기를 했습니다. ช่วงที่เขาเกษียณอายุนะครับและช่วงนั้นเขาก็พูดบางอย่างที่สำคัญ 자기는요 교회를 부흥시키려고 한 적이 없대요. บอกว่าอาจารย์คนนี้ก็บอกว่าเราไม่เคยคิดว่าจะคริสตจักรของเราขยายขนาด 예, 교인 수를 늘리려고 그렇게 뭐 노력하지 않았대요. ไม่เคยคิดพยายามจะให้มีสมาชิกเพิ่มเติมอย่างนี้ 그분이 50년을 목회했는데 ท่านก็ได้รับใช้ประมาณ50 ปีในคริสตจักร 50년 동안 한 거는 딱 하나라는 거예요. เมื่อเขารับใช้เวลา50 ปีสิ่งที่เขาทำนั้นเป็นเรื่องเดียว 교회
교회에 기도의 불이 꺼지지 않도록 50년 동안 기도했다는 거예요. อาจารย์คนนี้ใช้เวลา50 ปีพยายามการอธิษฐานไม่ให้ดับไม่ให้หยุดก็เลยพยายามให้มีคริสตจักรมีการอธิษฐานเรื่อยๆไป 그러니까 자기 교회의 불이 꺼질까봐 꺼지려고 그러면 가서 그냥 기도의 불을 지피고 또 꺼지려고 그러면 가서 기도의 불을 지피고 50년 동안 기도의 불을 살렸더니 하나님이 역사하셔서 2만 명 모이는 교회가 됐다는 거예요. ใช้เวลา50 ปีพยายามลงดูแลคริสตจักรว่าในคริสตจักรไม่ให้ไฟดับไม่ให้หยุดการอธิษฐานก็เลยดูแลใช้เวลา50 ปีจนสุดท้ายมีจำนวนสมาชิก20,000 คนได้เลยฮาเลลูยา 그러므로 여러분들 개인 심령에 기도의 불이 꺼지지 않기를 바랍니다. อยากให้พี่น้องทั้งหลายในการอธิษฐานของเราหรือเจ้าไฟของอธิษฐานนั้นไม่ให้หยุดและดับไป 기도의 불이 꺼지면은요 마귀가 자꾸 와서 흔들어요. ไฟการอธิษฐานดับไปนะครับผีมันซาตานรบกวนเราง่าย 그러므로 여러분들 제 목회 얘기를 할게요. 저는요 그 어디에 초점을 두냐면 교회에 기도의 불이 꺼지는 것 같다. 그러면 특별 새벽 기도합니다. 특별 새벽 기도. สำหรับข้าพเจ้านะครับคริสตจักรของเราเหมือนมีหลายคนไม่ได้อธิษฐานกับพระเจ้าเหมือนกำลังไฟดับการอธิษฐานอย่างนั้นก็จะให้เป็นจัดรายการพิเศษให้ทุกคนมาร่วมนมัสการเช้าตรู่ 그래서 새해가 시작되면은요 새해 특별 새벽 기도를 합니다. แล้วก็เมื่อเป็นเริ่มต้นปีเรามีโอกาสจะร่วมนมัสการเช้าตรู่ 이제 2월 말이 되면은요 애들이 학년 올라가거든요. 그러면 좋은 선생님, 좋은 친구들 만나게 해달라고 나쁜 친구 만나지 않게 해달라고 그래서 또 새벽에 나와가지고 자녀들을 위해서 또 막 기도하고 ช่วงมกราก็อธิษฐานเช่นนี้แต่ช่วงกุมภาก็เห็นว่าที่เกาหลีนั้นก็จะเริ่มปีใหม่เป็นได้ชั้นใหม่นะครับเด็กๆก็จะให้เป็นปีที่1กลายเป็นปีที่2อย่างนี้นะครับนั่นก็จะบอกให้ผู้ปกครองทั้งหลายต้องให้เข้ามาโบสถ์แล้วก็อธิษฐานเพื่อลูกให้ได้เรียนเก่งหรือจะได้ไม่ได้พบเพื่อนที่ไม่ดีเลยอะไรอย่างนี้ก็เลยอธิษฐานด้วยกันกับผู้ปกครองทั้งหลาย 네, 4월 주가 되면은요, 이제 고난주간이 와요. 그러면 고난주간이요, 십자가를 묵상하면서 새벽, 이 아침에 금식하면서 또 모여가지고요, 십자가 붙들고요, 또 기도하는 거예요. เดือนเมษาก็เป็นกลายเป็นวันอีสเตอร์อย่างนั้นก็คิดถึงไม้กางเขนกันทรมานของพระเยซูคริสต์แล้วก็ให้ทุกคนมาและอธิษฐานด้วยกันอีกครั้ง 자, 선배 목사님이 그래요. 목사는 뭐 하는 거냐? 성도가 잠들만 하면 가서 막 흔들어 깨우라는 거요. 잠들만 하면 막 흔들어 깨우라는 거요. ผู้นำเป็นลูกพี่ของผู้รับใช้แนะนำว่าหน้าที่ของศิษยาภิบาลคืออะไรเมื่อเห็นสมาชิกกำลังง่วงนอนสมาชิกก็ไม่ทำงานแล้วก็ไปให้ตื่นตัวอธิษฐานให้ตื่นตัวทำงาน 여러분들 뭘로 깨우는 거예요? 기도로 깨우는 거예요. 그러므로 여러분들 교회에 기도의 불이 꺼지지 않기를 바랍니다. 할렐루야. 할렐루야. 여러분 봐봐요. 사도행전 1장으로 이제 넘어갑니다. เราจะดูกิจการอัครทูตบทที่ 1 มีอะไรนะครับ 예수님에 대한 믿음이 있는 자들이 모여서 뜨겁게 기도했어요. ผู้ที่มีความเชื่อด้วยพระเยซูคริสต์และมาร่วมตัวกันอธิษฐานกับพระเจ้า 그게 사도행전 1장의 이야기예요. และเป็นเราเรื่องในกิจการอัครทูตบทที่ 1 เรื่องนี้ 예수님은 우리의 구세주다. 예수님은 하나님의 아들이다. 예수님은 메시아다. 그런 믿음을 가진 자들이 모여가지고 뜨겁게 기도를 했습니다. ในกิจการอัครทูตบทที่ 1ก็ผู้ที่มีความเชื่อว่าพระเยซูคริสต์เป็นบุตรของพระเจ้าพระเยซูคริสต์เป็นพระเมสสิยาพระเยซูคริสต์เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราผู้ที่มีความเชื่อเช่นนั้นมาร่วมตัวกันและอธิษฐานกับพระองค์
그랬더니 여러분들 사도행전 2장 오순절 마가다락방에 뭐가 임했어요? พี่น้องในกิจการอัครทูตบทที่สองมีอะไรเกิดขึ้นในห้องชั้นบนมาระโก 뭐가 임했어요? มีอะไรนะครับมีอะไรเกิดขึ้น 성령이 임했어요. พระวิญญาณบริสุทธิ์ 성령이 임했어요. พระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมา 성령이 임했어요. พระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมา 할렐루야. ฮาเลลูยา 네. 여러분 성령 받는 거 쉬워요. พี่น้องเราได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นไม่ยากเลยนะครับ 여러분 믿음을 가지고 기도하면은요. 여러분 반드시 하나님께서 성령을 부어주실 줄로 믿습니다. ผู้ใดมีความเชื่อและอธิษฐานกับพระเจ้าอัตโนมัติเราได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์เลย 할렐루야. 할렐루야. 네. 그래서 여러분 봐봐요. 이제 교회는 하나님의 집안입니까? 여러분 교회는 하나님의 집이에요. พี่น้องเป็นคริสตจักรเป็นบ้านของพระองค์ซึ่งเป็นพระวิญญาณของพระเจ้า 믿음의 반석이 기초예요. 믿음이 기초예요. แล้วก็มีความเชื่อนั้นเป็นหลักเกณฑ์ของคริสตจักรศิลาเป็นมั่นคง 믿음을 가진 자들이 기도를 쌓아나가는 거예요. ผู้ที่มีความเชื่อจะสร้างด้วยการอธิษฐาน 그럴 때 성령님이 역사하십니다. ช่วงที่เรามีความเชื่อและอธิษฐานกับพระองค์ต่อเนื่องเราได้เห็นพระวิญญาณบริสุทธิ์ 이래서 예루살렘 교회가 출발한 겁니다. คริสตจักรเยรูซาเล็มเริ่มต้นเป็นนั้น 여러분 역사적으로 교회가 하루아침에 그냥 하늘에서 떨어진 게 아니에요. พี่น้องคริสตจักรนั้นไม่ใช่ตกจากสวรรค์ทันที 여러분 예루살렘 교회가 하루아침에 생긴 게 아니에요. คริสตจักรเยรูซาเล็มไม่ได้เป็นวันเดียวเกิดขึ้น 예수님에 대한 믿음을 가진 자들이 모여서 기도를 하니까 성령이 맺고 그 결과 예루살렘 교회가 태동이 된 거예요. คริสตจักรเยรูซาเล็มได้เกิดขึ้นเนื่องจากผู้ที่มีความเชื่อมาร่วมตัวกันอธิษฐานกับพระองค์ทำให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมา 이해가 되시면 아멘. ถ้าเข้าใจเช่นนั้นอาเมน 이해가 되세요? เข้าใจไหมครับ 아멘. อาเมน 예, 믿음이 있어야 돼요. ต้องให้เรามีความเชื่อ 여러분들 교회가 기도의 불로 활활 타올라야 돼요. อยากให้คริสตจักรของท่านเต็มด้วยการอธิษฐาน 여러분들 교회가 성령이 역사하기를 อยาก 소망합니다. ให้คริสตจักรของท่านเต็มด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ 자, 이제 두 번째로 가요. 사도행전 교회가 부흥한 얘기예요. คริสตจักรอัครทูตมีอะไรเกิดขึ้นอีก 예, 첫 번째입니다. 자, 사도행전 우리가 2장 47절을 한번 읽어보도록 하겠어요. เราจะอ่านกิจการอัครทูตบทที่สอง 영상에 뜨죠? บทที่สอง47 예, 예. กิจการอัครทูตบทที่สองข้อ47อ่านด้วยกันดีไหมครับ1 2 3และได้รับความสุขของพระผู้เป็นเจ้าจะ 예, 날마다 하나님께서 믿는 사람을 더하게 하시니라 그렇게 되어 있어요. ที่นี่บอกว่าขอให้ทุกวันผู้ที่มีความเชื่อเพิ่มขึ้นเลย 예, 교회가 부흥했다는 얘기예요. คริสตจักรได้รับการฟื้นฟู 믿는 자가 늘어났다는 ผู้ 거예요. ที่มีความเชื่อเพิ่มขึ้นเรื่อยไป 그런데 어떨 때 이렇게 됐느냐? 하나님을 찬미하고 온 백성에게 칭송을 받으니 ช่วงนั้นจากผู้ที่มาร่วมและสรรเสริญพระเจ้าและได้ชมเชยจากประชาชนช่วงนั้นแหละคริสตจักรได้รับการฟื้นฟู 그러므로 여러분들이 칭찬받는 삶을 사시기를 바랍니다. เพราะฉะนั้นชีวิตของท่านได้รับชมเชยจากคนอื่น 여러분 우리는요 믿는 대로 행해야 돼요. พี่น้องเมื่อเรามีความเชื่อต้องปฏิบัติเช่นนี้ 여러분 우리 믿는 자의 문제가 뭐예요? พี่น้องเรามีปัญหาผู้
ที่มีความเชื่อมีปัญหาเรื่องไหนนะครับ 여러분 우리가 믿는 것하고 내가 행하는 것하고 다른 거예요. ปัญหาอยู่ที่ว่าเมื่อเรามีความเชื่อเช่นนี้แต่การปฏิบัติอีกแบบหนึ่ง 믿는 거하고 사는 거하고 달라요. เมื่อการดำเนินชีวิตของเรากับมีความเชื่อแตกต่างกัน 그래서 여러분 우리가 칭찬받는 사람이 되려면 어떻게 해야 되느냐? 신행일치의 삶을 살아야 돼요. เมื่อเราชีวิตของเราเหมือนเป็นความคิดความเชื่อและการปฏิบัติเหมือนกันอย่างนั้นเรามีความเชื่อต้องให้เราปฏิบัติกับมีความเชื่อเหมือนกันเลย 우리 고향에 시골 교회에 권사님 한 분이 계셨어요. ข้าพเจ้าช่วงที่เริ่มเลี้ยงประคัมภีร์นะครับที่ครอบครัวเราที่ชนบทนะครับมีผู้ปกครองผู้หญิงคนหนึ่ง 할머니 권사님이에요. มีอายุมากแล้วนะครับ 근데 새벽 기도를 빠지는 적이 없어요. ผู้หญิงผู้ปกครองคนนี้นะครับไม่เคยขาดกันนมัสการเช่าตู 예배 시간에 가장 먼저 나와서 맨 앞자리에서 얼마나 열심히 예배 드리나 몰라요. ก็ท่านมีอายุแล้วแต่เข้ามาร่วมนมัสการเป็นอันดับแรกมาครั้งแรกคนแรกเลยแล้วก็นมัสการอย่างเต็มที่ 교회 봉사도 1등이에요. และการรับใช้ในคริสตจักรนั้นก็ยังเต็มที่ 믿음도 1등, 기도도 1등, 봉사도 ประกา 1등. ศก็อันดับหนึ่งและปฏิบัติก็อันดับหนึ่ง 교회 안에서 1등이에요. ได้เป็นอันดับหนึ่งในคริสตจักร 근데 여러분 보세요. 그 권사님이 새벽에 나와서 늘 기도해요. 하나님 사랑하며 살게 해주세요. 하나님 맨날 기도해요. ก็อาจจะผู้ปกครองผู้หญิงคนนี้นะครับทุกวันช่วงนมัสการเจ้าตรูมาแล้วอธิษฐานว่าพระองค์เจ้าข้าเรารักพระองค์ชีวิตของเราเหมือนเป็นรักพระองค์ 하나님 이 사람이 죄인이에요. 하나님 용서해 주세요. 십자가로 용서해 주세요. 맨날 แล้วก็สารภาพว่าโอ้พระองค์เจ้าข้าเราทำบาปแล้วขออภัยความบาปของเราอธิษฐานทุกวันอย่างนี้ 하나님 말씀대로 이제는 살게 해주세요. 하나님 뜻대로 살게 해주세요. 기도해요. อธิษฐานกับพระองค์ว่าพระองค์เจ้าข้าอยากให้ชีวิตของเราตามพระทัยอยากให้ชีวิตของเราพอพระทัยของพระเจ้าอธิษฐานตลอด 이제 기도하고 집으로 가요. แล้วก็อธิษฐานเสร็จแล้วก็กลับบ้าน 집으로 가다가 남의 밭에 들어가서 호박을 따가는 거예요. 호박을 따가는 거예요. 호박. กำลังกลับบ้านเห็นว่าทุ่งนาคนอื่นก็มีผลไม้มีอะไรจะมีอยู่นะครับเอาตัดเอาไป 또 가다가 고추밭 있으면 가가지고 남의 고추밭에 가서 또 고추 따가지고 가는 거예요. 고추 แล้วก็กำลังเดิ 따가지고. นไปก็มีทุ่งนามีอะไรจะมีพริกอยู่นะครับโอ้พริกน่าสนใจสวยดีก็ตัดใส่ไปนะครับเอาไป 그리고 갖고 가가지고요. 그거 가지고 반찬하고서요. 기도하는 거예요. 하나님 아버지 감사합니다. 기도하는 แล้วก็เอาไปแล้วก็จะทำอาหารกับเขานะครับแล้วก็บอกขอพระคุณพระเจ้าที่เรากินอาหารอร่อยฟรีด้วย 그러면 하나님이 뭐라 그러겠어요? แล้วก็พระเจ้าตอบคำอธิษฐานว่ายังไงนะครับคิดได้ไหม 아니 하나님이 뭐라 พระ 그러겠어요? เจ้าตรัสว่ายังไงคิดได้ไหม 예, 도둑년아. เอ้ยเป็นคนขโมย 여러분 봐봐요. 우리가 바르게 살아야 พี่ 돼요. น้องดูสิชีวิตของเราต้องถูกต้องก่อน 예, 말씀대로 살아야 ตามพระว 돼요. จนะของพระเจ้าก่อน 여러분 칭찬 받아야 ไว้ 돼요. ชมเชยจากคนอื่นต่อไป 그리스도의 향기를 발해야 เราจะไป 돼요. มีกลิ่นหอมของคริสเตียน 여러분들이요 돌아다니는 전도지예요. ชีวิตของเราเป็นใบปลิวที่กำลังเดินไปได้ 여러분들이 돌아다니는 그리스도의 เรา 편지예요. เป็นจดหมายของพระคริสต์ที่กำลังเดินไป 그리고 예수님의 제자 마태가 그랬잖아요. 너희의 착한 행실을 통해 하늘에 계신 너희 아버지께 영광을 돌리게 하라. พระคัมภีร์บอกว่าขอให้ชีวิตของท่านเป็นให้เกียรติสรรเสริญพระเจ้าให้เกียรติพระเจ้าด้วยชีวิตของเรา 아멘. 아멘. 옆 사람하고 인사해요. 착하게 เรา 사세요. บอกกับเพื่อนว่าขอให้คนดีชีวิตเราเป็นคนดีต่อไปชีวิตที่ดี 자, 남의 밭에서 뭐 따먹지 마요. อย่าขโมยผลไม้ของคนอื่
사도행전 6장 7절입니다. ในกิจการอัครทูตบทที่6ข้อ7อ่านด้วยกัน1 2 3การประกาศพระวจนะของพระเจ้าก็เจริญขึ้นและจำนวนสาวกก็เพิ่มขึ้นอย่างมากในกรุงเยรูซาเล็มและพวกโมฮีจำนวนมาก 여러분 제자의 수가 힘이 많아졌다고 그랬죠? ที่นี่บอกว่าเป็นอัครทูตทั้งหลายเพิ่มขึ้นเรื่อยไป 예, 분명히 그렇게 돼 있죠? ที่นี่เขียนไว้ว่าเช่นนั้น 그런데 봐봐요. 어떨 때 그렇게 돼요? จำนวนสาวกของพระองค์เพิ่มขึ้นช่วงไหนนะครับ 여러분들 어떨 때 그렇게 된 것 같아요? ที่นี่บอกว่าช่วงไหนนะครับช่วงที่เราทำอะไรถึงจะมีสมาชิกเพิ่มขึ้นอย่างนี้ 하나님의 말씀이 흥왕하니 พระวจนะของพระเจ้าที่ขยายไป 아멘 การประกาศ 아멘 예, 여러분들 목사님들 그 다음에 주의 종들 여러분들에게 말씀의 기름 부음 있기를 주의 이름으로 축원합니다. อย่าให้ผู้รับใช้ของพระเจ้าผู้นำทั้งหลายนะครับได้เจิมน้ำมันพระวจนะของพระเจ้า 여러분 한국의 새신자들 조사해 보면은요 뭐 때문에 이 교회 선택했느냐 뭐 때문에 이 교회 나오느냐 1번이 뭐냐 설교입니다. 설교. ในคริสตจักรเกาหลีก็ได้จำนวนวิจัยดูว่าทำไมท่านจะมาสมัครเป็นสมาชิกในคริสตจักรนี้อันดับแรกคือได้ฟังคำเทศนาที่ประทับใจ 한국의 그 목사님들이 제일 존경하는 그런 목사님이 은퇴하셨습니다만 홍정길 목사님이에요. ผู้รับใช้ทั้งหลายรู้สึกน่าเชื่อถือคือศาสนาจารย์คนหนึ่งชื่อว่าฮงจอนกิล 홍정길 목사님이 목회자 세미나에 갔는데 그 얘기를 해요. 지금까지 잃어버리지 않아요. 자기가 설교 준비할 때는 본문을 몇 번 읽느냐 30번을 읽는다는 거예요. ข้าพเจ้าเคยร่วมสัมมนาที่อาจารย์ฮงจอนกิลแนะนำนะครับว่าอาจารย์ฮงจอนกิลเตรียมเทศนาก่อนที่เตรียมเทศนาคือพระคัมภีร์นั้นอย่างน้อยอ่าน30 ครั้ง 읽고 또 읽고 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 몇 번을 읽느냐 30번을 읽는데요. ช่วงที่เตรียมเทศนาอ่านพระคัมภีร์ที่กำลังจะแบ่งปันพระวจนะของพระเจ้านั้นอย่างน้อยอ่าน30 ครั้ง 30번을 읽으면은요 그 글자 문자로 써 있는 그 하나님의 말씀이요 살아서요 자기의 가슴 속으로 들어온다는 거예요. เมื่ออาจารย์แนะนำว่าอ่านพระวจนะของพระเจ้า30 ครั้งนั่นก็เป็นตัวหนังสือกลายเป็นมีชีวิตและเข้ามาในชีวิตของเรา 그걸 가지고 그 다음에 설교한다. แล้วก็เอาเรื่องนี้เทศนา 네, 저는 그때 충격을 받았어요. ช่วงนั้นรู้สึกก็ประทับใจสิ่งที่อาจารย์แนะนำ 그러므로 여러분들 설교할 때요 한 번 읽고 설교하지 마세요. พี่น้องเมื่อเราเทศนาไม่ใช่อ่านพระคัมภีร์ทีเดียว 두 번 읽고 설교하지 마세요. อ่าน2 ครั้งอย่าเทศนา 여러분 히브리서 4장 12절에 보면은요 하나님의 말씀은 살았고 운동력이 있어 좌우의 날쌘 어떤 검보다도 예리해서 우리의 혼과 영과 관절과 골수를 찔러 쪼개기까지 하며 ในประธรรมฮีบรูบทที่4ข้อ12ก็เขียนไว้ว่าพระวจนะของพระเจ้ามีชีวิตและพระวจนะของพระเจ้าสามารถจะแยกเข้าไปในกระดูกของเราสมองของเรา 여러분 하나님의 말씀을요 내가 읽고 또 읽고 읽고 또 읽고 읽고 또 읽고 그러면은 읽은 만큼 그 하나님의 말씀이 살아서 운동력이 있어서 내 안에 역사하는 거예요. พี่น้องเมื่อเราเตรียมคำเทศนาเราอ่านพระคัมภีร์อ่านมากขนาดไหนพระวจนะของพระเจ้ามันกลายเป็นมีชีวิตและจะเข้ามาในการเทศนาของเรา 여러분들 하나님의 말씀의 능력을 믿으시기를 อยาก 바랍니다. ให้พี่น้องทั้งหลายได้รีบเตะกับอธิษฐานหรือกับพระวจนะของพระเจ้าต่อไป 여러분 말씀으로 은혜를 받는 พี่ 거예요. น้องเราได้รับพระคุณโดยพระวจนะของพระเจ้า 말씀을 듣고 변화가 되는 พี่ 거예요. น้องเราชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงเนื่องจากได้ฟังพระวจนะของพระเจ้า 말씀을 듣고 믿음이 생기는 เรามีความ 거예요. เชื่อและเมื่อมีความเชื่อคือได้ฟังพระวจนะของพระเจ้า
시애틀 아시죠? 시애틀은 세계적인 인물 3사람을 배출했어요. 시애틀, 미국의 시애틀, 미국의 시애틀. 네. รัฐอเมริการัฐซีแอตเทิลนะครับผู้ที่มีชื่อเสียง3 คนด้วยกัน 여러분들 스타벅스 아세요? 스타벅스 커피. พี่น้องทราบร้านกาแฟ Starbucks รู้ไหมครับ 예. 어디서 시작됐는지 아세요? Starbucks เริ่มจากไหนทราบไหมครับ 여러분 시애틀에서 시작됐어요. เป็นเมืองซีแอตเทิลเริ่มจากที่นั่น 예, 스타벅스 1호점 거기에 가서 제가 커피를 마셨어요. ข้าพเจ้าก็ได้กินกาแฟที่ Starbucks เป็นครั้งแรกเลยนะครับข้าพเจ้าก็กินกาแฟที่นั่น 근데 시애틀에서 3사람이 났는데 첫 번째가 누냐? 보잉입니다. 첫 번째 사람이 보잉. แล้วเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงคนหนึ่ง3 คนเกิดขึ้นแต่1 คนคนแรกคือชื่อโบอิง 여러분 지금 세계 비행기가요 다 보잉이에요. 보잉 747, 보잉 765, 보잉 전부가 다 보잉이에요. 그러니까 보잉이라고 하는 자는 비행기의 혁명을 만들어낸 자예요. 비행기 혁명. 비행기. พี่น้องในเครื่องบินต่างๆนะครับชื่อส่วนใหญ่เครื่องบินนั้น Boeing 77 Boeing 2000อะไรยังไม่มี Boeing 800อะไรอย่างนี้นะครับฉะนั้นเรื่องนี้เป็น Boeing คือตามชื่อเขาเกิดขึ้นและจะตั้งชื่อเครื่องบินนั้น Boeing จำนวน 두 번째가 여러분 빌 게이츠 아시죠? และคนที่สองได้เกิดขึ้นในจังหวัดนั้นคือชื่อว่าบิลเกตส์ทราบหรือเปล่าบิลเกตส์ 빌 게이츠 아시죠? รู้บิลเกตส์ 빌 게이츠 마이크로소프트 예, 컴퓨터 컴퓨터를 만들어낸 ไมโครซอฟท์เป็นเจ้าของไมโครซอฟท์ในเป็นรวยมหาเศรษฐีลำดับ 1ในโลก 예, 여러분들은 성경만 읽기 때문에 베드로, 사도 요한, 요셉, 야곱만 아는 거지. ก็ให้เข้าใจว่าพี่น้องทั้งหลายอ่านพระคัมภีร์อย่างเดียวก็เลยรู้แต่ชื่อเปโตรโยนยาโคบแค่นั้นไม่รู้บิลเกตส์ 예, 세 번째가 맥콜이라고 하는 자예요. 맥콜. เป็นคนที่3ชื่อแมคโคร 예, 맥콜은 뭐냐? 예전에는요 전화기가 전부 줄로 연결돼 있어요. 유선전화. เป็นสมัยก่อนนะครับคือโทรศัพท์นั้นต้องมีเส้นโทรศัพท์ก็ต้องใช้โทรศัพท์ก็ต้องปรับเส้นใช่ไหมเส้น 오늘날은요 유선전화 사용하는 사람 거의 없어요. ช่วงนี้ก็ใช้มือถือ 무선전화예요. ต้องใช้ 줄 없어요. แล้วไม่มีสายไม่มีสาย 그래서 유선 전화에서 무선 전화의 시대를 연장한 누구냐? 맥콜이에요. แมคโครเป็นผู้ที่ใช้โทรศัพท์มีสายแต่ไม่ให้มีสายในคนนั้นเป็นชื่อว่าแมคโคร 근데 이 세 사람이 같은 고등학교 출신인가 아세요? พี่น้องทราบหรือเปล่าว่าทั้ง3 คนที่มีชื่อเสียงแต่ในมัธยมปลายเดียวกันเป็นโรงเรียนเดียวกันเลย 이들이요 미션 스쿨을 나왔어요. 미션 스쿨. 네? 예, 고등학교 네. 고등학교 때 미션 스쿨. คนนี้ทั้ง3 คนนะครับเรียนในประถมปลายเป็นโรงเรียนคริสเตียน 그 학교에 선생님 한 분이 있었는데 굉장히 믿음이 있었어요. 그래서 그 선생님이요 아이들을 데리고서 공부 끝나고 바이블 스터디 하자고 그래가지고 7명씩 한 학년에 7명씩 묶어가지고 그래서 공부 끝나고 나면 바이블 스터디를 했어요. 창세기를 가르치고 하나님의 말씀을 가르치고 คือในโรงเรียนประถมนะครับเป็นครูคนหนึ่งมีความเชื่อดีแล้วเห็นว่าทุกครั้งจะเลือก7 คนในชั้นไหนก็จะเลือกแล้วก็ให้เรียนพระคัมภีร์ด้วยกันกับ7 คนทุกปีเลือกเปลี่ยนไป7 คนเรียนพระคัมภีร์ปฐมกาลแล้วอพยพเรียนด้วยกัน 보잉도 그 다음에 빌 게이츠도 그리고 맥컬도 그 선생님들께서 성경 공부를 했어요. ไม่ว่าโบอิงก็ดีแมคโครก็ดีบิลเกตส์ก็ดีได้เรียนจากอาจารย์คริสเตียนที่มีความเชื่อ
여러분들 보세요. 보잉이라는 학생이요. 여러분 비행기 정비회사에 취직을 했습니다. พี่น้องทราบหรือเปล่าชื่อโบอิงคนหนึ่งนะครับจบแล้วเขาก็ทำงานที่เป็นช่างซ่อมเครื่องบิน 비행기를 고치면서 창조거리하고 이게 안 맞는 거예요. เขาก็เห็นว่ากำลังจะซ่อมเครื่องบินแต่เหมือนไม่ได้ตามพระคัมภีร์เลยนะครับ 하나님이 창조한 하늘을 나는 모든 새들은요 날개를 가지고 나는 거예요. 날개로 방향을 잡고 날개로 올라가고 날개로 내려가고 날개를 가지고 하는 거예요. เมื่อเขาสังเกตซ่อมเครื่องบินนั้นมีปีกใช่ไหมครับแต่เมื่อเราสังเกตนกต่างๆที่พระเจ้าทรงสร้างนั้นใช้ปีกแล้วก็ทางซ้ายขวาสูงได้แต่เครื่องบินก็ทำไม่ได้มันเป็นผิดปกติ 근데 그때까지 비행기가 엔진이 어디 있었느냐 여기 있는 거예요. 비행기 끝에 있는 거예요. ในช่วงที่โบอิงทำงานนั่นก็เป็นคือเครื่องของเครื่องบินนั้นอยู่ที่ด้านหลังไม่ใช่อยู่ข้างหน้า 그 여러분들 아시죠? 제트 비행기 뒤에서 푹 하면 날아가는 거예요. แล้วมีคือเครื่องมีเครื่องเอนจินนะครับอยู่ด้านหลังแล้วก็จะมีไฟแล้วก็บินไปได้เลย 그러니까 보잉이요 이건 참고 원리라고 안 맞는다. 하나님의 말씀으로 안 맞는다. 그래서 거기에서 착안을 해가지고 요 엔진을 빼가지고 날개로 바꿔다는 거예요. และโบอิงคิดว่าพระเจ้าไม่ได้สร้างทำแบบนั้นเพราะฉะนั้นมีพลังนั้นไม่ใช่อยู่ในกลมนะครับมีพลังนั้นอยู่ในบีก็เลยจะให้เครื่องเอนจินย้ายไปไม่ใช่ที่ด้านหลังแต่เอาอย่างติดไว้ที่บีนะครับ 그랬더니요 이 비행기가요 더 빨리 나르고요 더 높이 나르고요 더 안전하고요 방향도요 더 잘 틀고요 ทำให้เครื่องบินเปลี่ยนเป็นความเร็วก็เร็วไปแล้วความมั่นคงยังมั่นคงแล้วจะมีอะไรจะบินได้ทั้งซ้ายขวายังมั่นคงได้เลย 그래서 보잉사를 만들어낸 거예요. แล้วก็จะตั้งบริษัทโบอิง 오늘날 세계 비행기가요 보잉 아닌 게 없어요. ในปัจจุบันนี้ในเครื่องบินทุกที่เป็นมาจากบริษัทโบอิง 아멘? 아멘? 여러분 봐봐요. 빌 게이츠요 창세기 공부하면서요 하나님의 말씀은 영원히 없어지지 아니한다. 여러분 배웠어요. 하나님의 말씀이 어떻게 없어지지 아니하나? 아니 어디다가 기록해 놓으면 그러면 없어지지 아니하는 건데 아 그렇구나. 이 무한정으로 기록할 수 있는 뭐가 있는 거구나. บิลเกตส์ได้เรียนพระคัมภีร์ปฐมกาลและบอกว่าพระวจนะของพระเจ้านั้นไม่หายไปเมื่อพระเจ้าเขียนไว้บอกไว้อย่างนั้นไม่หายไปก็เลยที่ไหนเราเขียนไว้เหมือนบอกพระเจ้าว่าไม่หายเลยเก็บได้เยอะได้ยังไง 그래서 이 기도하면서 찾아내는 게 여러분 컴퓨터입니다. เมื่อเขาอธิษฐานและสุดท้ายเขาได้ทำคอมพิวเตอร์ 여러분 맥콜이라고 하는 자 여러분 하나님의 여러분 음성이 우리에게 들려야 안 들려요? แม่คนก็เหมือนกันนะครับพี่น้องเมื่อเราได้อธิษฐานกับพระเจ้าได้ฟังสุรเสียงของพระเจ้าหรือเปล่า 여러분 하나님은 우리에게 음성을 들려주시는 하나님이에요. พระเจ้ายังตรัสกับเราตลอด 그런데 여러분 하늘에서부터 여러분 이런 줄이 있어가지고 하나님의 음성이 들리는 겁니까? 이런 줄이 있어요? 이런 줄이? เมื่อเราอธิษฐานกับพระเจ้าแล้วก็เราได้สุรเสียงของพระเจ้าโดยมีเชือกมาจากสวรรค์มีไหมครับ 줄이 있어요? 없어요? ไม่มีเส้น 없어도 하나님의 음성을 들어. ไม่มีสายแต่สามารถฟังสุรเสียงของพระเจ้าได้ 그때까지는요 전화가요 전부 줄로 연결됐어요. 여보세요 들려요. 줄로 연결돼 있어요. ก่อนที่แมคโครทำผลิตโทรศัพท์นะครับแต่ในสมัยนั้นต้องมีสายทั้งหมดเลยนะครับฮัลโหลมีสายนะครับฮัลโหล 예, 여러분 창세기 공부할 때 보니까 아니야. 줄 없어도 하나님의 음성이 들려. เมื่อแมคโครเรียนพระวจนะของพระเจ้าในปฐมกาลเห็นว่าไม่จำเป็นสาย
ก็ทิ้งไปยังฟังได้อยู่ 그렇구나. 줄이 없어도 전화를 할 수 있는 거구나. 줄이 없어도 서로 음성을 들려줄 수 있는 거구나. 여러분 거기에 착안해가지고요. 여러분 무선 전화기에 시대를 내는 거예요. แมคโครได้เข้าใจจุดนี้และได้ไอเดียมาจากปฐมกาลแล้วก็ไม่มีใส่แต่ยังคุยกันได้เป็นใช้โทรศัพท์มือถือเริ่มต้นจากเขา 여러분 봐봐요. 하나님의 말씀이 지혜를 주잖아요. เดี๋ยวเมื่อเราอ่านพระวจนะของพระเจ้าให้เรามีสติปัญญา 여러분 하나님의 말씀이 그 인생을 축복으로 พระวจนะ 인도하잖아요. ของพระเจ้าได้เปลี่ยนชีวิตในหลักการไว้พระพร 말씀의 능력이에요. มีฤทธิ์แก่พระวจนะของพระเจ้า 하나님의 말씀이에요. มีพระวจนะของพระเจ้ามีฤทธิ์แก่ 여러분들에게 하나님의 말씀이 흥황하기를 주의 이름으로 อยากให้ชีวิตของท่านเต็มด้วยพระวจนะของพระเจ้าต่อไป 할렐루야.